อนนี้ผมก็มาอยู่ที่ไร่ PR นะครับของอำเภอภูเรือนะครับกับมาจากทางน่านนะครับมาเก็บสตรอเบอรี่กันเดี๋ยวผมกำลังเดินเข้าไปครับไร่ PR ออกมาจากอำเภอภูเรือนิดเดียวครับผมมาดูกันครับว่าต้นสตรอเบอรี่เขาจะมีลูกให้ไหมนะครับช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงสตรอเบอรี่นะครับเดี๋ยวน้องยาย่ากำลังเก็บอยู่รู้สึกว่าสวนจะใหญ่เหมือนกันนะครับที่นี่กำลังไปเจอไหมมีไหมฮะอุ้ยมันมีอยู่ลูกมันมีอยู่นี่ไงสตรอเบอรี่น่ารักจังเลยจะเก็บเขาให้เก็บยังไงเนี่ยไม่รู้สินะเขายังไม่ฮะอ๋อไม่เขาไม่ได้ให้เก็บใช่ป่ะไม่เก็บก็ไม่ได้เก็บกันเขาบอกว่ามันโดนฝนไงมันก็เลยแต่ที่เขามีวางขายกันอยู่ข้างหน้าใช่ป่ะคงจะได้กินตัวนั้นแหละเพราะเขาเก็บไปแล้วเรามาเดินดูเฉยโอเคเสียดายจริงๆเลยนะครับไม่ได้เก็บสตรอเบอรี่เลยเพราะว่ามีฝนตกลงมานะครับเมื่อ 2-3 วันก่อนนี้นะครับก็เลยอดเก็บสตรอเบอรี่กันไม่เป็นไรนะครับเรามาชมบรรยากาศกันก็พอนะลูกนะเก็บบรรยากาศสวยๆที่ไร่ของอำเภอภูเรือจังหวัดเลยไปยืนเดี๋ยวพ่อถ่ายให้ไปสีสันสดสวยภูเรือหันมาดิหันมาเอา1เอา2เอา3เอา1เอา2เอา3เอา1เปลี่ยนท่า1 2 3 1 2เปลี่ยนท่า1 2 3โอเคครับผมไปที่ไหนก็จะพานางแบบคนนี้ไปตลอดตามแม่ไปทางนู้นตามไปบรรยากาศอากาศเย็นๆสบายนะครับกับสตรอเบอรี่เขาไม่ให้เก็บเลยมีจะเก็บเฉพาะลูกใหญ่ได้ไหมไปถามดูเดินไปถามดิเก็บเฉพาะลูกใหญ่ไหนอุ้ยเนี่ยลูกงามเฮียดูดินี่มันเก็บได้แล้วนี่โอ้ยถามพี่เขาดิเก็บได้ไหมสตรอเบอรี่ไปเอาตะกร้าเยอะสตรอเบอรี่ไปขอตะกร้าย่าไปถามดูดิว่าเก็บได้ไหมเก็บได้ไหมคะถ้าเก็บได้เอาตะกร้ามา1นะมันจะได้เรื่องไหมเนี่ยลองดูว่าจะได้เรื่องไหมนะครับไปละมาแล้วครับได้เรื่องครับได้เรื่องนึกว่าจะใช้ไม่ได้ซะแล้วโอเคเชิญด้านในเลยครับเดี๋ยวน้องย่าจะพาไปเก็บสตรอเบอรี่นะครับเราตามย่าไปเก็บสตรอเบอรี่ด้านในดีกว่าโอเคไปให้แม่ไปตัดเป็นบางส่วนเนาะไร่สตรอเบอรี่ฝั่งนู้นครับเป็นภูเขาเหมือนกันครับภูเขาล้อมรอบเหมือนกันนะครับถ้าเป็นอำเภอภูเรือนะครับอำเภอภูเรือหลายๆคนคงจะเคยมานะครับไร่สตรอเบอรี่ PR นี่ก็เลยออกมาทางจะเข้ามุ่งหน้าจังหวัดเลยนะครับก็อยู่ซ้ายมือนะครับก่อนถึงตรงข้ามกับรีสอร์ทคิตตี้ฮะเมื่อกี้ผมเข้าไปดูรีสอร์ทคิตตี้ผมว่าสู้สตรอเบอรี่ไม่ได้นะครับสตรอเบอรี่น่าจะเวิร์กกว่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามีอะไรมั่งโอ้เยอะครับถ้าเดินเก็บทั้งวันคงไม่หมดแน่เจอเปล่าไอ้เมื่อกี้ไอ้สีสวยสีสวยไม่รู้อยู่รอบไหนลองดูเอาอันเล็กนี่ไงเจออีกลูกนึงแล้ว2ลูกอันนี้เขาบอกว่าเป็นสายพันธุ์80นะครับยังไงไม่รู้เหมือนกันครับสายพันธุ์80นี่ไงมาเอาเลี้ยวมาเอาเลยเนี่ยแต่มันก็ยังเล็กอยู่เนาะ
สายพันธุ์80แต่สวยครับมีความสวยงามและโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของสายพันธุ์นี้เลยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ว่าไปโอเคเดี๋ยวก่อนพ่อเด็ดดูเด็ดไปเลยเขาไม่ให้เด็ด ไม่รู้แหละอย่าบอกเขาดิโอเคไปมันก็ต้องหากันหน่อยนะ มันเป็นพันธุ์80 วิธีตัดสตรอเบอรี่นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ ตัดตรงนี้ครับ แล้วก็กรรไกรก็หนีบเข้าไปเลยครับปั๊บถ้าลูกตกก็แสดงว่าเก็บได้ครับแหมสบายมาก ก็เหมือนเดิมครับวิธีตัดเก็บสตรอเบอรี่ครับกรรไกรครับ ตัดเข้าไปเลยครับถ้ามันร่วงก็แสดงว่าเก็บได้ครับโอ้ลูกนี้ใหญ่มากครับโอเคเช่นเดิมครับตัดให้มันร่วงครับโอ้ยเดี๋ยวก่อนตัดให้มันร่วงสตรอเบอรี่โอเล่เม็ดใหม่ไหนได้เท่าไหร่ละ เอาลูกอ่ะ 1 2 โอเค 3 โอเคโอเคก็ยังมีสตรอเบอรี่เหลือให้เก็บอยู่นะครับ เพราะว่าเรามาถึงช่วงประมาณ5 โมงเย็นแล้วนะครับแต่สตรอเบอรี่ก็ออกตลอดนะครับออกทุกวันเห็นเขาบอกว่าออกตลอดออกทุกวันนะครับจะเป็นช่วงหน้าหนาวยิ่งออกตลอดเลยโอ้นี่ไงฝั่งนี้อีก 1-2 ลูกเลยนะครับตายแล้วสตรอเบอรี่ตายไป1นี่ไงตายไป1โดนบีบโอเคไม่เป็นไรนี่ครับเจออีกลูกหนึ่งแล้วครับนี่ครับวิธีการเก็บนะครับสตรอเบอรี่ก็ให้ตัดอย่างน้อย1 เซนถึง 2 เซนนะครับตัดไปเลยครับล่วงลงก็แสดงว่าใช้งานได้ไล่ภูเรือ PR ภูเรืออยู่ติดถนนครับอยู่ติดถนนมุ่งหน้าจังหวัดเลยนะครับอย่าทำอย่างนั้นลูกไม่ข้ามตรงนั้นมุดมุดออกมาโอเคเมื่อกี้ผมเดินมาสะดุดตาแป๊บหนึ่งนะครับนี่เลยครับพริกหวานครับไอ้ลูกใหญ่ๆฮะนี่ครับโอ้มันนี้ก็ปลูกได้เนาะปกติแล้วพริกหวานพวกนี้มันจะอยู่อากาศเย็นนะครับหนาวเย็นเลยแต่ที่นี่แสดงว่าหนาวเย็นเหมือนกันนะครับที่มันปลูกได้ภูเรือครับอากาศดีครับถือได้ว่าเป็นโอโซนของประเทศไทยอีกพื้นที่หนึ่งนะครับแต่พี่เห็นผมอะไรก็ไม่รู้ครับคล้ายๆกับต้นยะนางป่ะ ไม่น่าจะใช่เนาะเห็นปลูกกันเต็มเลยเป็นใบเลื้อยนะครับใบเลื้อยแต่ก็อยู่ในโซนของสตรอเบอรี่เหมือนกันเดี๋ยวสักพักนะครับเราก็จะไปชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าเท่าไหร่นะครับถึงกิโลไหมอาจจะไม่ถึงกิโลหรอกเพราะว่าอาจจะเป็นการเก็บพายย่ามาเก็บเล่นเฉยๆครับไปกลับไปดีกว่าเดี๋ยวเราไปจุดชั่งน้ำหนักนะครับเช็คบินมาค่ำแล้วเนาะ ต้องเช้าๆนะนี่เป็นอะไรลูกนี่วายมีวายสตรอเบอรี่โอ้อันนี้เป็นสินค้าโอท็อปเลยนะครับวายสตรอเบอรี่วายองุ่นวายผลไม้ต่างๆนะครับ โอ้ที่แพ็กอันเนี้ย250อันนี้สวยเลยอันนี้เก็บสายพันธุ์80ป่ะเนี่ยครับ ใช่ค่ะ เท่าเหรอ ปลาเดียวกัน ลูกใหญ่จัง อันนี้ เราไปมันลูกเล็กเนาะตัว อันนี้ นี้ เป็ เป็น น น้ำผลไม้นะคะเอา โอ้ ไป อันนี้ ใบจะเป็นด้านนี้ค่ะ แห้งๆเลย ขวดเล็ก250 อันนี้เป็นแบบแห้ง 450ค่ะ เป็นแบบแห้งนี่เป็นแบบแยม เป็นขวดวาย แยม อันนี้เป็นน้ำผลไม้หมดเลย วายเป็นตัวไหม น้ำผลไม้แพ็คเท่าไหร่ครับ 150
แพ็คละ200ค่ะ แพ็ค200 นี่นะมันเป็นสตรอเบอรี่สีแดงสตรอเบอรี่สีเหลืองเป็นสับปะรดค่ะเป็นมันเบอร์รี่ นี่ครับร้านอยู่ติดถนนเลยครับติดถนน เส้นใหญ่เลยเด้อ เดี๋ยวจะเล่นทุกอย่างเหมือนนี้เดี๋ยวเล่นแบบน้าก่อนก็ได้อันนี้มันคละได้ไหม คล้าได้ค่ะชุดหนึ่งคล้าได้ทุกอย่างเลย อ๋อได้อย่างละ2 ขวดได้ไหมงั้นเอาอย่างละ2 ขวด เวลาจะดื่มก็ยาวสักหน่อยนะคะ อันนี้ มันหวานป่ะ หวาน 75 โอ้ 75% หวาน 75%เลยเด้อ เปล่า ปริมาณ ปริมาณ อ๋อ ผลไม้ 75% น้ำตาล 5% และแหนม ครับ 25%เท่านั้น โอเคเดี๋ยวรอตาช่างนะครับ 3 ขีดครึ่ง 210 200ถ้วนค่ะ 3 ขีด 200 เดี๋ยวแย่ไม่กินใช่ไหมจะได้ไม่ต้องล้าง ยังโอเค ฮะ แล้วค่อยกินแล้วค่อย อั กิ น น นี้ไม่ได้ฉีดสารเคมีใดๆนะคะ จะทานเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าล้างเราต้องทานให้หมดเนาะ เดี๋ยวมัน โอเค จะ โอเค ใช่แล้วค่อยล้างทีเดียว ค่ะ แล้วค่อยกินลูก โอเคครับ เดี๋ยวไปละ